Black Miracle น้ำหอมสกัดจากธรรมชาติเพื่อเสริมเสน่ห์ให้คนรอบตัวอยากอยู่ใกล้คุณ ไปไหนกัน ไปตามหาน้องพล อ๋อ วันนั้นหาไม่เจอ วันนี้เราต้องไปตามหาอีกแล้ว ตอนนี้เราก็ลงจากรถแล้วเนี่ยดูที่ลานจอดรถใหญ่ตรงเลยมีดวงจันทร์ด้วย เดี๋ยวจะไปลุยหาดูซิว่า อันนี้ไม่เห็นภาพนะ แต่พูดได้ มันคือที่บิ๊กซีครับ น้องพรเรามีขายที่บิ๊กซีเราจะไปดูเราจะไปดูซิว่าที่นี่มีไหม เพราะว่าอันนี้คือบิ๊กซีเมืองเหนือนะฮะงามไม่รู้จะมีเปล่า ไปดูอีกทีอันนี้ไปไหนของเขาคือส่วนใหญ่แล้วเวลาเรามาดูในเซกชันเราไม่ค่อยเห็นนะ แต่มันจะอันเนี้ยส่วนใหญ่มันจะไปอยู่เซกชันตรงนู้นเราไปดูกันเลยดีกว่ามาส่วนใหญ่ก็อยู่เซกชันประมาณนี้เห็นไหมตรงนี้เห็นเหลวนี่เจมส์เลยเจอแล้วสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้สมใจแล้วเทปก่อนนี้นะฮะไปตามที่แหล่งที่น้องพรเขาส่งไปขายนะได้มาแล้วครับพริกไทยดำเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับพริกไทยดำแน่นอนเรามีเส้นนะครับแต่ละท่านรู้จักมีซั่วหรืออะไรนี้ใช่ไหมครับวันนี้คล้ายๆกันครับยังไม่รู้จะออกมารสชาติแบบไหนแต่ว่าลุยกันดูด้วยส่วนผสมของอันนี้ไปที่เราจะใช้วันนี้ก็เรามีนี่เส้นอุด้งนะครับถั่วแขกนะครับพริกแดงจินดากระเทียม1 หัวซอสพริกไทยดำน้องพรจัดไปเราก็จะมาต้มเส้นก่อนเลยครับเขาบอกว่าให้ต้มในน้ำเดือดอันนี้มันก็ปุดๆแล้วนะเอาลงเลยนี่ก็เกิน5 นาทีมาแล้วล่ะครับดังนั้นเนี่ยในซองเขียนเท่าไหร่ไม่ทราบไม่สนด้วยเพราะว่าบางทีของเราเก็บไว้นานนะครับเหมือนข้าวเก่าข้าวใหม่ครับทีนี้สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือเราเอามาเช็คว่าเส้นมันนิ่มพอดีเรากินหรือยังเราชอบนิ่มแบบไหนก็วิธีเช็คนะครับอุ้ยร้อนร้อนร้อนคือเราเอาลองมาชิมดูแล้วมันยังถ้ามันยังเป็นไตๆอยู่คือน่าอร่อยหรือว่าถ้ามันเริ่มจะนิ่มเกินไปก็คือเละอันนี้อีกนิดเดียวแล้วเดี๋ยวเอาไปล้างน้ำเตรียมตัวผัดครับโอเคเราจะเริ่มผัดแล้วนะใช้ไฟอ่อนก่อนเริ่มต้นนะครับเอาน้ำมันลงไปนะให้น้ำมันพอร้อนนิดหน่อยนะครับเอากระเทียมนะครับแกะเปลือกทุบนะครับลงผัดให้หอมเลยไม่ต้องใช้ไฟแรงนะตัวแขกลงเลยเติมน้ำลงไปเป็นตัวประสานนิดนึงซีอิ๊วขาวใส่พริกแดงจินดาลงไปทีนี้พอเราดูว่ามันเริ่มจะสุกแล้วนะครับเอาซอสพริกไทยดำนะครับใส่ลงไปประมาณสักนี่เลยนะ2 ช้อนโต๊ะเอาเส้นลงไปเลยครับตัดไปด้วยกันแล้วเหมือนทำสปาเกตตี้เหมือนกันนะนี่
ผัดจนกระทั่งรู้สึกว่าน้ำมันเริ่มแห้งนะครับ มันเริ่มหวดนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องเพิ่มไฟนะครับ ให้พริกซอสพริกไทยดำเขาติดเส้นหน่อยนึงแห้งๆติดเส้นหน่อยนึงเนี่ยสุดยอดเลยถ้าเริ่มหวดแล้วก็ใช้ได้ปึ๊บเสิร์ฟอย่างมันกุ๊บก๊อบกุ๊บก๊อบเนาะมันไม่ชอบตัวเส้นจัง เส้นนุ่มเหนียว หอมมาก อร่อยมาก อืม อืม เรียบร้อยไปอีก1 มื้อแล้วนะครับ ง่ายๆเลยฮะเส้นอุด้งที่เก็บไว้แบบโอ้โหตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดอายุนะ แต่ว่าเราก็งัดเอามาทำแบบนี้ง่ายๆ โดยที่เราใช้วัตถุดิบที่เราแบบไว้ใจได้ที่สุดคือ พริกไทยดำน้องพรนี่มันสุดยอดจริงๆใส่อะไรก็อร่อยครับ มีไว้ติดบ้านรับรองคุณจะไม่เสียใจ ขอบคุณมากที่ติดตามชมในคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะ แต่ว่าบอกเลยว่าอาหารที่คุณทำง่ายๆ adapt ใช้แบบนี้คุณลองหลังจากดูรายการแล้วคุณลองกลับเข้าไปค้นดูในตู้คุณอาจจะเจอเส้นอะไรบางอย่างแล้วมาทำแบบนี้ทานก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชม แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกกดไลค์กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ